สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Back Bash แล้ววันนี้อยู่กับผมนนท์นะครับแล้ววันนี้ผมจะมาทำรีแอคชั่นเพลงของรัชโยนะครับชื่อเพลงว่าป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 ายุดนะครับพามก็เพลงนี้ชื่อเดิมเป็นชื่อปริชัดนะครับแล้วก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นปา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 หยุดนะครับก็เพลงนี้มีคนดูเพื่อนๆน้องๆขอกันมาเยอะมากๆครับเดี๋ยวขึ้นให้ดูตรงนี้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 เต็มไปหมดเลยครับโอ้โหขอกันมาเยอะจริงๆเพลงนี้ก็ไม่ทำก็ไม่ได้นะคนขอเยอะขนาดนี้ก็เพลงนี้เป็นเพลงเก่าของรัชโยนะครับเพลงนี้3ล้านวิวนะครับก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมเพลงของรัชโยพร้อมกันเลยครับไม่มี MV อ่ะที่ทำจะเสียไปคิดถึงนะอุ้มอยากย้อนเวลาก่อนที่เราสองคนจะเลิกลาฉันธรรมดาแต่นางฟ้าก็ยอมแต่เริ่มฉันให้กำลังใจเธอเสมอแม้เราไม่ค่อยได้เจอแต่เธอก็ยังมองหาอยู่ทุกวันเฮ้ยเพลงดีอ่ะมาในความเป็นจริงมันไม่มีเธอแล้วอยากใช้ทุกเมื่อนยามันนี้ก็คงไม่ได้แล้วขอโทษตลอดเวลาฉันไม่ได้เจตนาแต่ยังคงทำแบบเดิมอยู่แต่งเพลงนี้ไว้ในตรงตาได้กลับมาแค่อยากให้รู้คิดถึงแต่เธอแม้หลับตาไม่ว่าวันนี้หรือเมื่อวานถึงเธอจะรำคาญแต่ยังคงหวังสักวันหนึ่งเธอจะกลับมาโอ้แม่ปาริชาฉันอยากขอโทษจะยังแรงคนรู้เอาเรื่องนะปาริชาเติมเธอไม่ได้ตอบอย่างแมนโอ้แม่ปาริชาขอโทษที่ทำให้เสียใจฉันอยากขอโทษจริงแรงโอ้แม่ปาริชาเติมเธอไม่ได้ตอบอย่างแมนโอ้แม่ปาริชาขอโทษชอบตอนเมื่อกี้ชาติชอบตอนนี้เลยที่ทำเธอเสียไปยอมรับผิดยอมรับทุกอย่างยอมรับสิ่งที่ตัวเองทำยอมรับสิ่งที่กระทำเป็นบาปเป็นกรรมไว้ให้ตัวเองจำซื่อสัตย์มันคงทำไม่ยากจะสั่งได้บอกกูทำไม่ง่ายแม้จิตในใจบอกรักเธอไม่มากแต่ยอมรับเลยว่าขาดเธอไม่ได้ตั้งแต่บอกเลยกูยังอยู่กับพี่หัวใจมันอยากอยู่กับพี่แต่สั่งด้านถอยทั้งบ่อยจนหน้าด้านจนคนอยู่รอบข้างให้ไปอยู่กับคิดไม่มีชื่อเสียงมาเรียงคะเนินกองบัญชีมีตังมีเงินทองแต่ไม่มีปัญญาจะดึงกลับมามีเพียงแค่เวลาที่กูได้เดินมองแต่งนี้ไม่ได้ต้องการให้กลับมาแค่อยากให้รู้คิดถึงแต่เธอแม้หลับตาไม่ว่าวันนี้หรือเมื่อวานถึงเธอจะรำคาญแต่ยังคงหวังสักวันหนึ่งเธอจะกลับมาโอ้แม่ปาริชาอ้าวสำหรับเธอนะตักนะโอ้แม่ปาริชาฉันอยากขอโทษที่ยังแรงมีทุกฝันมันเกิดด้วยโอ้แม่ปาริชาเติมเธอไม่ได้ตอบอย่างแมนโอ้แม่ปาริชาขอโทษที่ทำเธอเสียใจโอ้แม่ปาริชาฉันอยากขอโทษที่ยังแรงโอ้แม่ปาริชาเติมเธอไม่ได้ตอบอย่างแมนที่ทำเธอเสียไปฉันจะยังขอโทษจริงได้โอ้แม่ปาริชาเธอไม่ได้ต้องยังแม่เฮ้ยเยี่ยมแม่นี่เป็นแบบภาพจริงอะเป็นคลิปจริงอะกูรักมึงนะอุ้มชื่อเล่นของปาริชาติคืออุ้มเนาะน้องอุ้มโอ้ยมีนี้
เฮ้ยมันพีคตอนจบอะตรงที่มันมีภาพที่วิดีโอจริงอะแม่งแบบเรียวมากอะเป็นการแสดงความคิดถึงในแบบของรัชโยที่แบบที่ผมขนลุกนะฟังไปแล้วแบบที่แม่งเซ็งอะคือเหมือนตอนเรียนมัธยมอะเราก็มีโมเมนต์อะไรแบบนี้รักกับแฟนเลิกกับแฟนคือแบบเราเข้าใจได้นะว่าเราก็เคยเป็นนักเรียนมัธยมมาก่อนเหมือนกันมันก็มันได้กลิ่นอายสมัยก่อนไอ้เชี่ยน้ำตาจะไหลก็คือเนื้อเพลงพูดถึงปริชัดคิดถึงมึงไม่ได้ขอให้เธอจะกลับมาหรอกแต่อยากจะบอกว่าคิดถึงแม้แต่หลับตาคิดถึงทุกลมหายใจอะไรแบบนี้ก็เหมือนจะมันจะมีแสงอะไรส่องหน้าผมนะมันเป็นแสงพระอาทิตย์มันสะท้อนกับเครื่องซักผ้ามันส่องเข้าหน้านะก็ถ้ามันออกมาไม่สวยยังไงก็ต้องขออภัยนะครับมาเข้าถึงเรื่องเพลงต่อเพลงนี้รัชโยร้องออกมาได้แบบว่าอุ้ยลึกซึ้งมากซึ้งมากจริงถึงว่าทำไมมีเพื่อนๆน้องๆขอมากันเยอะมากเลยเพลงนี้ปริชัดปริชัดพี่ขอปริชัดพี่ขอปริชัดเยอะมากเกือบจะลืมทำไปเหมือนกันก็วันนี้หยุดก็เลยมีเวลาทำนะแล้วผมชอบท่อนนี้มากเลยแม่ปริชาดเฮ้ยมันเจ๋งอ่ะเออรัชโยทำอะไรแบบนี้ได้ด้วยเหรอวะแต่เสียดาย MV มันเขาเบอร์ไว้อ่ะถ้าไม่เบอร์นี่ผมว่าน่าจะซึ้งกว่านี้นะเหมือนตอนแรกเขาไม่ได้เบอร์ป่ะอันนี้ไม่ทราบนะจะมีปัญหาหรือมีอะไรนิดหน่อยก็เลยคนลงเบอร์แล้วก็เปิดแค่ตอนหลังนิดนึงเนาะตอนให้ของขวัญหรืออะไรให้พี่มุงให้พี่เบิร์ดเดย์อะไรมานั้นก็เดี๋ยวมาดูแคปชั่นของรัชโยนะครับที่เขาแปะไว้ใต้ดีแคปชั่นนะขอโทษด้วยนะไม่ได้ตั้งใจจะทำเพื่อหวังอะไรขอโทษที่มันอาจจะก้าวก่ายต้องขอโทษจริงๆสุขสันต์วันเกิดนะสุขสันต์วันเกิดนะอะไรบรรยายของเราขอให้มีความสุขมากเจอคนที่ดีถึงเราจะทำได้ยากแต่พยายามเห็นแก่ตัวให้ได้น้อยที่สุดรักเสมอนะผมว่าน้องปริชัดเนี่ยนะมีเขาเรียกอะไรอ่ะมีอิทธิพลกับรัชโยมากเลยนะเออดูเขาเอาไปใส่ทุกเพลงพูดถึงทุกเพลงคือมันแสดงออกถึงความคิดถึงนะมันไม่ใช่แค่คำติดปากที่แบบว่าอยู่ดีแต่งขึ้นมานะแต่มันคือเรื่องจริงคือผมว่ามันเลวดีนะรัชโยนี่ผมว่าเป็นคนที่ทำเพลงรักได้ดีมีท่อนเมโลดี้ร้องเองแล้วก็แรปเองโหแม่งเจ๋งตรงนี้แหละแล้วผมชอบท่อนฮุกเพลงนี้มากเลยอ่ะชอบจริงๆโอแม่ปาลีชัดฉันอยากขอโทษเธออย่างแรงโอแม่ปาลีชัดลืมเธอไม่ได้ตอบอย่างแมนโอแม่ปาลีชัดชอบก็เดี๋ยวเราไปอ่านคอมเมนต์เนี่ยนะครับว่าจะมีคนมาแสดงความเห็นกับเพลงนี้ยังไงบ้างนะครับเมนของรัชโยครับเพลงนี้มีให้ฟังในจูบสตอร์เบอร์ฟี่ไอจูและมิวสิกสตรีมมิ่งอีกมากมายนะจ๊ะไปหาฟังกันได้นะครับใครที่ดูตอนไม่เบอร์เหมือนผมบ้างเฮ้ยผมไม่ได้ดูอ่ะผมมาช้าไปคอมเมนต์จากน้องพลอยนะครับ STKM มึงกูฉาบได้ฉาบอยากมีแฟนแบบนี้บ้างคอมเมนต์จากไม่ต้องรู้หรอกนะครับเอ้าเปลี่ยนชื่อเพลงหน้าปกเปลี่ยนทีนี้มาเปลี่ยนเบอร์ดังคลิปอีกหน่อยจะไม่ลบเพลงเลยเหรอวะอย่าลบเพลงนะพี่มันพอมากๆและหนูเสพติดเพลงนี้ไปแล้วฟังแต่เพลงนี้อย่าลบนะเพลงนี้ดีนะครับอย่าลบนะถ้าจะเบอร์ก็เบอร์ไปเลยเปลี่ยนชื่อไปก็เปลี่ยนชื่อไปแต่อย่าลบเพลงนี้คอมเมนต์จากโอซิอุสไลท์เฮียครับอุ้ยผมเป็น FC โอซิอุสอีกคนนึงเลยนะเขาคิดถึงมากก็ไอ้คอมเมนต์ว่าคิดถึงมึงนะเฮ้ยโอซิอุสนี่เป็นเพื่อนกับรัชโยเหรอเฮ้ยเจ๋งว่ะปกติฟังมาหลายรอบแต่พอวันนี้หาเพลงไม่เจอแดกเลยที่ไหนได้เปลี่ยนชื่อแล้วทำไมชื่อเพลงต้องเปลี่ยนปาหยุดผ่านไปหยุดเปล่าวะนั่นแหละครับก็เป็นการแต่เป็นความเห็นของเพื่อนๆนะครับก็เพลงนี้โอ้เป็นส่วนตัวคือชอบครับชอบของรัชโยทุกเพลงเลยตอนนี้ผมกลายเป็น FC รัชโยแบบเต็มตัวครับเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วรีแอคชั่นช่องผมไม่เพลงรัชโยครับเยอะมากๆครับแล้วผมว่าในอนาคตต้องมีเยอะเข้าไปอีกนะเพลงไอ้หน้าหมีอย่างเงี้ยก็มีคนขอมานะครับก็เดี๋ยวจะพยายามทำให้เรื่อยๆนะครับเพื่อนๆใจเย็นๆนะจ๊ะก็สรุปเพลงนี้รวมๆจากความคิดส่วนตัวนะคือเพลงนี้ดีนะครับเป็นเพลงที่แสดงออกถึงความคิดถึงแฟนเก่านะได้ลึกซึ้งและกินใจใครหลายๆคนไปเลยนะครับไม่นั้นไม่ถึง3ล้านวิวได้ขนาดนี้ก็เป็นเพลงที่ดีที่น่าฟังและก็มีคนขอมาเยอะนะครับก็ต้องขอบคุณรัชโยที่ทำเพลงดีๆออกมาให้แฟนคลับอย่างเราฟังนะครับผมก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมอยากจะบอกว่าผมไม่ใช่คนเก่งหรือคนฉลาดหรืออะไรเลยนะครับที่แบบว่าเค้าเรียกอะไรอ่ะมาคอมเมนต์เพลงมาวิจารณ์เพลงคือผมคอมเมนต์วิจารณ์ตามความรู้สึกเลยคือผมแทบไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับแร็ปเปอร์เกี่ยวกับการแร็ปเกี่ยวกับฮิปฮอปด้วยซ้ำเพื่อนๆคือแบบผมแค่ฟังแล้วก็รู้สึกมันออกมาเข้าใจปะผมรู้สึกยังไงผมก็พูดอย่างนี้ผมเข้าใจอย่างนี้ผมก็จะพูดแบบนี้คือผมไม่ได้แบบเก่งพวกแบบเหมือนพวกที่เขารีแอคชั่นแบบว่าเก่งๆนะพูดถึงรามพูดถึงเทคนิคพูดถึงภาษาอะไรพวกเนี้ยคือผมไม่ได้เก่งแบบนั้นอ่ะคือผมกล้าวิจารณ์ตามที่ผมรู้ผมพอจะพูดได้อะไรแบบนี้ว่าส่วนมากมันก็จะเป็นว่าผมชอบตรงนู้นผมชอบตรงนี้ผมชอบตรงนู้นผมชอบตรงนี้อะไรอย่างนี้แล้วก็ผมก็จะ
ไปอ่านคอมเมนต์เขาเพื่อดูความคิดเห็นของเพื่อนๆอะไรแบบเนี้ยเออก็ต้องบอกไว้ตรงนี้เลยครับว่าผมไม่ใช่คนเก่งอะไรนะครับเผื่อมีคนมาด่าผมไงว่าผมแม่งไม่รู้เรื่องไม่เคยมีคนมาด่าผมเออผมก็เลยบอกไว้ตรงนี้เลยว่าผมไม่ได้เก่งอะไรผมก็วิจารณ์ตามความรู้สึกส่วนตัวของผมเท่านั้นเองก็ทีนี้นะครับผมว่าผมพูดเยอะไปแล้ว ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับถ้าใครอยากเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมนะครับสามารถโดเนทได้ที่รายละเอียดด้านล่างเลยนะครับก็กันจากกันไปนะครับใช้ชีวิตจะประมาทและอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองแข็งแรงตลอดเวลานะครับก็คลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย When they hear the sound of the drum they'll be saying oh lord here they come yeahHere we come, huh, here we come, here we come, here we come.